สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรเป็นแกลลอนทรงกลมที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีครับเป็นแกลลอนใส่น้ำยาล้างจานที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับตัวเนื้อพลาสติกยังโอเคอยู่ครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอนเหลือใช้ครับผม